ตะเกียงเจ้าพายุครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเดินทางมาถึงแล้วครับนี่ครับสภาพกล่องโอเคเลยนะครับไม่บุบไม่เสียเลยนะครับเนี่ยครับสมบูรณ์เลยครับเดี๋ยวจะเปิดดูภายในนะครับว่าสภาพตะเกียงที่ส่งมาเป็นอย่างไรคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ